แต่พระเจ้าบอกบาปต้องล้างด้วยอะไรด้วยอริยมรรคมีองค์8หรือศีลสมาธิปัญญาหรือสมถะกับวิปัสสนาอันเดียวกันหมดนะมรรคมีองค์8เนี่ย2องค์แรกคือปัญญา3ข้อกลางคือศีล3ข้อท้ายคือสมาธิแล้วเวลาโยมนั่งสมาธิเนี่ยกายโยมไปทำผิดอะไรไหมวาจาไม่ศีลคือข้อประพฤติกายกับวาจาดังนั้นศีลบริบูรณ์ไหมบริบูรณ์ในขณะที่นั่งสมาธิถูกต้องไหมโยมนั่ง1 ชั่วโมงศีลโยมก็1 ชั่วโมงดังนั้นเวลาพูดเรื่องสมาธิพระเจ้าไม่พูดเรื่องศีลละสมบูรณ์มาแล้วโยมนั่งสมาธิ24 ชั่วโมงศีลบริบูรณ์24 ชั่วโมงนั่ง3 วันตลอดต่อเนื่องศีลก็บริบูรณ์3 วันดังนั้นสมาธิบวกกับอะไรวิปัสสนาคือปัญญานี่คือชื่อแทนอริยมรรคมี